เมานาชาคุกเข่าขอสปอยแต่งงานสุดโรแมนติกที่ญี่ปุ่นออกมาประกาศข่าวดีอีกคู่แล้วสำหรับคู่ของหนุ่มเมานาชากับแฟนสาวสปอยหลังจากคบหากันมานานกว่า10ปีล่าสุดทั้งคู่ก็กำลังจะเป็นว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วโดยล่าสุดค่ะเมานาชาได้โพสต์โมเมนต์สุดโรแมนติกคุกเข่าขอสปอยแต่งงานที่ญี่ปุ่นท่ามกลางบรรยากาศหนาวๆพร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าผมมีเจ้าสาวแล้วขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตลอดนะจากนี้ไปจะมีอะไรให้เรียนรู้กันอีกเยอะมากๆเลยสู้ไปด้วยกันนะท่ามกลางคนที่เข้ามาแสดงความยินดีกับทั้งคู่รวมถึงพี่ชายอย่างนิกกี้ณฉาทที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าเย่เอาลูกมาให้กูนะ